เฮ้ยยังนี่เอ้ยสู้นี่นอนกันแล้วเฮ้ยก็ตายหน่อยนอนเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเอ้ยก็ตายหน่อยนอนครับผมมันก็นอนแบบนี้เคยเห็นป่ะพี่น้องเอ้ยเคยเห็นป่ะนี่เฮ้ยมันตายเลยครับนอนเนี่ยน่ะเมื่อครับผมกินนมแล้วก็นอนครับผมเฮ้ยเฮ้ยยังไงนี่ลูกขึ้นเฮ้ยบรรยากาศเฮ้ยบรรยากาศเจ้าเคยเห็นบ่เนี่ยยาท้องเนี่ยมันยังเนี่ยพี่ไม่เห็นบ่เนี่ยกระต่ายเลยครับมันเป็นหนูเลยครับผมกระต่ายจับนี่ครับผมมันนอนทีนะครับผมเคยเห็นบ่กระต่ายนอนจับใส่ได้กันนั่นบางนั่นเอ้ยหามึงเลยลุกขึ้นนอนเสือแล้วลุกขึ้นกระต่ายนอนเมื่อคนหงายใจเดียอยู่ครับผมหงายใจเดียอยู่เลยเมื่อไงเลยตอนตัวน้อยแก่กันครับผมจับตัวไหนกระทำมันไหมน้องจับผีขวบด้วยจับเอามันชิดๆกันมันใกล้กันด้วยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็นอนครับผมขาอะไรทานอะไรแบบว่ามันหุ่นเด้อของแท้นะครับนี่ว่ามันหุ่นเด้อมันนอนครับผมกินอิ่มแล้วก็นอนครับกินนมอิ่มแล้วนอนเบิ่งรถจะได้แต่เบิ่งกระตานอนก็เห็นว่ามันตุ๊กตาเด้อจับวิกวมนู้นล็อกเบิ่งด้วยจับวิกวมเลยของแท้เลยครับผมจับวิกวม2 ตัวอยู่ของแท้เลยครับผมจับงายท้องอยู่เบิ่งมันนอนครับผมเบิ่งวิธีมันนอนครับผมเบิ่งมันนอนครับผมวิธีกระต่ายนอนครับผมเอามันนอนไม่ต้องกลัวเปรครับผมเอาตรงนี้อ้วนนอนอ้วนไม่ต้องกลัวเปรครับผมนอนไงนี่ครับงายท้องจ่ายขึ้นจะได้เลยหน่อยเฮ้หัวดังเลยตกใจบ่ตกใจบ่หัวเสียงดังตกใจบ่นี่ครับเวลานอนครับผมงานช่องนู้นโดนหลายตื่นเสียงผมครับผมยังดังเนาะนอนก็เดียวเขาไม่ต้องกลัวนอนเลยเบาแล้วครับหลังใจแดงแล้วนอนโดนแล้วไปแล้วครับไปแล้วอ้วนนั่นอ้วนนั่นปะนี่ไงปะนอนเบิ่งนะครับเอานอนมานอนงานก็หมาเอาแล้วนอนโดนแล้วเราก็เลยยุ่มกันเด้อ